วันนี้พามาดูเขามาลื้อเสานะครับมาลื้อเสาต้นเก่าลงนะครับแมคโครเอามาขุดตอหม้อนะครับเอามาขุดฐานตัวนี้ออกนะครับแทนเสาต้นเก่านะครับซึ่งกินเนื้อที่น้อยลงกว่าเดิมนะครับตอนนี้กำลังรื้อถอนพวกตอหม้อนะครับตอหม้อที่ยึดสลิงครับ